ก็คิดว่าผมรักดนตรีแน่ใจแล้วนะว่าอยากเป็นนักดนตรีแน่ใจครับไม่จริงหรอกผมโกหกจริงๆแล้วผมแอบตามเธอมาเธอไม่รู้ตัวหรอครับว่าผมชอบเธอ3ปีมาแล้วที่ผมได้แต่แอบชอบเธอคราวนี้แหละครับที่ผมต้องรู้จักกับเธออย่างจริงๆจังๆซะทีผมเคยตั้งใจอย่างนั้นจนถึงตอนนี้เธอชื่ออะไรอ่ะว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับผมโบ๊ทครับไมค์ครับในวันที่ซีซั่นเชนนะครับพออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างกับชีวิตของคนไม่ยามสุขล้นจนใจมันยัง